สมบัติตุงนายำมแมลงนะครับเบิ่งเด้อเบิ่งเครื่องผลิตปุ๋ย4 โตวน้อยๆนะครับกำลังทองเลยเนี่ยตัวนี้ทองตัวพูนไกลๆกระทองตัวนี้น้อยนี่กระทองเด้เนี่ยนะครับรอบหน้านี่ออกอีก3 ตัวหน้าฮักคือหยังนี่หน้าฮักก็คนยืนอยู่ข้างหลังอีก